สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้เรากลับมาพร้อมกับคลิป unboxing อีกแล้วซึ่งรอบนี้เนี่ยจิงก็นำไอเทมเกาหลีต่างๆไอเทมน้องใหม่อะไรอย่างงี้มาให้ทุกคนรู้จักอย่างคลิปที่แล้วจิงก็คัดสรรไอเทมต่างๆมาแนะนำให้ทุกคนใช่ไหมรอบนี้เราก็มีไอเทมน้องใหม่จากเกาหลีคือจิงก็ยังไม่ได้แกะอะไรอย่างงี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาโชว์ทั้งแบบ unboxing แล้วก็ first impression แล้วก็ try on อะไรอย่างงี้ให้ทุกคนดูเลยซึ่งไอเทมเหล่านี้ก็มาจากงาน 2022 Korean Brand Expo in Thailand นะคะงานนี้คือเขาจะรวบรวมไอเทมจากแบรนด์ SME ขนาดย่อมไปจนถึงขนาดกลางของประเทศเกาหลีนะคะคือเขาก็จะคัดสรรมาเพื่อแบบแนะนำให้ทั้งคนเกาหลีแล้วก็คนต่างชาติได้รู้จักกันมากขึ้นงาน Expo ครั้งนี้เขาก็จัดระหว่างวันที่ 24-28 มกราคม 2022 นี้นะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก Lotte Home Shopping แล้วก็ KOFCA นะคะก็อันนี้เป็นงาน Expo ที่ใหญ่มากแล้วก็จริงคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่คนดูที่น่ารักของจริงทุกคนจะได้รู้จักกับโปรดักต์ใหม่ๆแบรนด์ใหม่ๆจากเกาหลีอันนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดงาน Expo ได้ที่เว็บไซต์ของเขาอันนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวดูคลิปนี้จบแล้วก็เข้าไปดูได้เลยทุกคนคือพอจริงอะจะเริ่มถ่าย unbox แล้วแบบแสงหายไปหมดแล้วอะจริงคัดมา9ไอเทมจาก30 แบรนด์มีหลายหมวดมากทั้งสกินแคร์อาหารเสริมบำรุงร่างกายแล้วก็พวกแกดเจ็ตต่างๆนะคะตัวแรกนะคะทุกคนอันนี้คือคูชั่นกันแดดเขาชื่อว่าพัง Big Sun UV Shield มี SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวคือตัวนี้เหตุผลที่จริงเลือกมาเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นซันสกรีนที่เป็นโทนอัพนะคะและคือมาในรูปแบบตลับคูชั่นซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาได้รางวัลอันดับ1ใน Glowpic ด้วย Glowpic จะเป็นเว็บที่แบบรีวิวเครื่องสำอางเป็นจัดอันดับ ranking ของผลิตภัณฑ์ต่างๆในเกาหลีแล้วเขามี triple effects นะคะคือมี3 effect จะช่วยเรื่องริ้วรอยช่วย brightening แล้วก็ช่วยป้องกันรังสี UV นะคะก็จะช่วยทำให้เราแบบมีผิวสวยนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นกันแดดเนาะแล้วก็มีโทนอัพในตัวนี้เขาก็จะมีสารสกัดจากอะโลเวราเข้มข้นนะคะจะช่วยปลอบประโลมผิวที่แบบระคายเคืองแล้วก็จะมี5วิตามินมีสารสกัดจากพวกสมุนไพรต่างๆอีก10ชนิดช่วยฟื้นบำรุงผิวแล้วก็จะช่วยลดอุณหภูมิของผิวเราไปถึง 4.7 องศานะคะแถมให้ความชุ่มชื้นยาวนาน36 ชั่วโมงเลยแล้วตัวนี้เขาบอกว่าเป็น egg proof นะคะคือกันทั้งหมด8อย่างมีกัน UVA UVB กันน้ำกันทรายกันเหงื่อ activity proof คือเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ได้กันฝุ่นแล้วก็กันรังสีสีฟ้านะคะก็คือเป็นการปกป้องผิวแบบครบมากๆต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้คือ Estesera Peachy NB นะคะอันนี้คือเขาเป็นสกินแคร์ที่แบบช่วยเรื่อง whitening นะคะที่จริงเลือกมาเพราะว่าหน้าตาเขาแบบว่าไม่ค่อยเหมือนใครแล้วก็เขามีแอปพลิเคเตอร์ตรงนี้ด้วยตรงนี้เขาเป็น brightening skincare ที่มีส่วนผสมหลักๆ4อย่างนะคะจะมีแบบไนยาซินามายมีกลูตาไทโอนมีส่วนผสมอีก2ตัวที่แบบมันทำงานแบบมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีส่วนผสมที่เป็นสูตรเฉพาะของแบรนด์นะคะชื่อว่า Bionit WS เวลาใช้เนี่ยเราก็จะบีบเขาออกมาอย่างนี้นะคะซึ่งตัวนี้เขาก็ใส่สารสกัดที่แบบเฮลตี้แล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตราย20ชนิดนะคะแล้วก็ไม่ใส่น้ำหอมด้วยซึ่งอันเนี้ยพอทาไปปุ๊บอะจะรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มขึ้นแล้วก็เหมือนผิวได้รับการปกป้องอะเหมือนจะมีอีกชั้นเลเยอร์หนึ่งแต่ว่าไม่ใช่เลเยอร์หนาอะไรนะคะคือจะให้ความชุ่มชื้นด้วยเนื้อเขามันจะเป็นเหมือนเซรั่มที่มีความเจลนิดนึงนะคะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครใช้เงี้ยก็คือใช้น้ำตบก่อนแล้วก็ใช้เซรั่มใช้แอมพูอะไรที่เป็นเบสแบบน้ำแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ได้เลยมันให้ความชุ่มชื้นดีมากเลยอะผิวนุ่มต่อมาเป็นตัวนี้นะคะอันนี้คือ Magic Cleansing Pad เดี๋ยวนี้ที่เกาหลีพวกเทรนด์สกินแคร์อย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะแบรนด์ไหนอะเดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นพวกแพดออกมานะคะมันจะเป็นแผ่นเดี๋ยวจริงจะแกะอันนี้ให้ดูเป็นแผ่นนี้หมดเลยแล้วก็ขายดีมากๆด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นที่ช่วยลบเครื่องสำอางช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เป็น Deep Cleansing นะคะทำความสะอาดผิวเราแบบล้ำลึกคือเขาจะเป็นแผ่นอย่างนี้นะแล้วเราก็เอาไว้ใช้แบบเช็ดเครื่องสำอางเช็ดแบบคราบครีมกันแดดต่างๆได้เลยอันนี้คือเขาใส่สารสกัดที่เป็นไฮโปอัลเลอร์เจนิกนะคะจะช่วยผัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนแล้วก็ทำให้ผิวเราสะอาดมี key ingredient ของแบรนด์ที่มาจาก Moroccan Saffron Flowers ด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีสารอันตราย20ชนิดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นวีแกนนะคะมีการรับรองอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นก็คือถือว่าเป็น healthy เป็นแบบ gentle skin cleanser ในรูปแบบแผ่นที่แบบน่าสนใจมากๆมาถึงไอเทมที่4นะคะอันนี้เขาชื่อว่า Prime Tone Up Shower Cream นะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็เคลมว่าพอเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์แบบว่าทำให้ผิวเรามีความแบบโทนอัพขึ้นมาแบบเป็นธรรมชาติขวดหนึ่งก็ขนาด200 กรัมนะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบครีมแบบนี้นะคะเป็นครีมสีขาวแบบนี้แล้วก็มีความนุ่มๆซึ่งอันนี้เขาก็มีวิตามินอ e ีด้วยนะคะก็จะช่วยปกป้องผิวแล้วก็ช่วยเรื่อง anti aging พอล้างตัวอาบน้ำเสร็จปุ๊บออกมาคือผิวก็แบบดูเฮลตี้ขึ้นแล้วก็เขามีความแบบว่า fast absorbing ก็คือซึมเข้าผิวไวเป็นไอเทมที่น่าลองมากเพราะปกติจริงไม่เคยเห็นไอเทมอะไรอย่างนี้ที่เกาหลีเลยที่ไทยก็พอมีบ้างแต่ว่าเกาหลีไม่มี
ไม่เห็นเลยต่อมาจะเป็นหมวดของกินต่อมาจะเป็นหมวดอาหารเสริมนะคะแต่ที่จริงพูดว่าของกินเพราะว่าแต่ละอย่างที่จริงเลือกมาคือมันแบบมันสามารถ enjoy eating ได้ไม่รู้เลยว่าเป็นหมวดที่แบบรอคอยอย่างแรกนะคะอันนี้นี่ทุกคน ABC Collagen Jelly นะคะเป็นเยลลี่คอลลาเจนอันนี้เนี่ยเขาก็จะมาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะคือที่เกาหลีเนี่ยอาหารเสริมหลายๆอย่างบางทีเขาจะทำเป็นรูปแบบซองอาจจะมีทั้งผงกรอกปากหรือว่าเป็นรูปแบบเยลลี่ซึ่งอันนี้เนี่ยหลักๆเขาจะมีอะโวคาโดมีบีทแล้วก็มีแครอทนะคะก็เลยชื่อว่า ABC อะโวคาโดก็เป็นซูเปอร์ฟู้ดอยู่แล้วเนาะคือจะช่วยทั้งแบบบำรุงผิวบำรุงร่างกายเราส่วนแครอทอย่างนี้ก็จะมีวิตามิน A แล้วเขาก็มีคอลลาเจน 1,000 มิลลิกรัมนะคะคือเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กสามารถแบบซึมเข้าร่างกายได้ไวแล้วก็จะมีไฮยาลูรอนแล้วก็มีวิตามิน C ด้วยชึบฉีกเขาออกมานี่ทุกคนคือกินแล้วอยากกินอีกอะคือปกติจริงไม่ได้เป็นสายชอบกินเยลลี่ด้วยนะแต่เยลลี่อะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบหนุบหนับแล้วก็จะเป็นรสชาติแบบรสชาติเฮลตี้หน่อยเพราะว่าเขาใส่แต่สารสกัดที่ดีๆไปเนาะมันไม่ได้มีกลิ่นคาวของคอลลาเจนอะไรอย่างงี้ด้วยไม่ได้มีกลิ่นคาวปลานะคะอันนี้กล่องหนึ่งก็จะมี15ซองนะคะเราทานแค่วันละซองก็เพียงพอแล้วทานง่ายมากแล้วก็สามารถทานได้ทุกวันเลยต่อมาเรายังอยู่ในหมวดคอลลาเจนนะคะตัวนี้จะเป็นคอลลาเจน C ไบโอตินนะคะอันนี้ก็จะมาในรูปแบบซองแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบผงกล่องหนึ่งก็จะมี30ซองเล็กๆแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใส่ไบโอตินแบบว่า 3,000% ของไบโอตินแล้วก็จะมีแลคโตบาซิลลัส17ชนิดมีไฮยาลูรอนิกแอซิดมีวิตามิน C นะคะถ้ามีไบโอตินอยู่ด้วยเนี่ยก็จะช่วยบำรุงตั้งแต่แบบผมไปจนถึงแบบเท้า head to toe อะไรอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าเขาก็ทานเพื่อแบบว่าทำให้ผมแบบสุขภาพดีเล็บแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้เขาก็ให้ทานวันละซองนะคะแล้วก็ทานพร้อมน้ำก็ได้อันนี้เดี๋ยวจริงก็จะเทสให้ทุกคนดูด้วยนะคะแล้วเราก็จะกรอกปากอันนี้คือจะไม่มีกลิ่นคาวปลาไม่มีรสคาวปลานะคะแต่ว่ามันจะมีความแบบว่าฟรุตตี้นิดนึงมีความเปรี้ยวๆก็คือรสผลไม้อะไรเงี้ยมันจะแบบกลบทุกอย่างได้เลยฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทานง่ายเหมือนกันต่อมานะคะร่างกายเราเป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นจริงก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายอีกอันหนึ่งที่จะมาแนะนำอันนี้ชื่อว่า NK Jin นะคะเป็นแบบว่าโสมเขาจะมาเป็นเซตแบบนี้นะคะข้างในก็จะมีอีก3กล่องเล็กๆนี่ก็เป็นอีกโปรดักที่จริงสนใจมากเพราะว่าจริงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ที่ไทยมาก่อนก็เป็นอาหารเสริมที่เป็นโสมเบอร์รี่คือจริงไม่แน่ใจว่ามันเป็นพาร์ทไหนแต่ว่าเรียกว่าจินเซงเบอร์รี่เป็นส่วนของเบอร์รี่ที่เขาสามารถเก็บเกี่ยวได้จากโสมที่มีอายุ4ปีเท่านั้นจะมีสารที่ชื่อว่าซัปโปนินที่สูงมากจะมีสารอาหารที่มากกว่าส่วนราก 2-3 เท่าผ่านกระบวนการที่แบบหมักต่างๆเป็นการหมักแบบนาโนถึง3 process เพื่อจะได้โปรดักต์อันนี้ข้างในคือเขาจะทำเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้นะคะวิธีทานก็คือให้วางบนลิ้นแล้วก็ให้เขาละลายไปเราแป๊บนึงส่วนตัวจริงคิดว่ามันไม่ได้ทานยากขนาดนั้นคือมันไม่ได้มีรสชาติที่ขมแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความหวานๆด้วยเป็นแบบมีความเบอร์รี่นิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็เป็นอาหารบำรุงสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบวัยทำงานที่แบบทำงานหนักผู้สูงอายุอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็คือดีต่อร่างกายแล้วก็ทานสะดวกทานง่ายพกไปได้ทุกที่มาถึงหมวดสุดท้ายนะคะก็คือหมวดแกดเจ็ตอันนี้เราก็ proud to present อีกแล้วเพราะว่าเราเลือกแต่สิ่งที่น่าสนใจและน่าสนุกมามีอยู่2อย่างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อนอันนี้คือ Glagio Premium LED Magic Patch นะคะคือเขาเป็นแบบเหมือน eye patch ที่มีแสง LED เราสามารถ apply ได้ทั้งบริเวณที่มีริ้วรอยเช่นใต้ตาล่องแก้มหรือว่าแบบหน้าผากอะไรอย่างงี้นี่นะคะทุกคนด้านในเป็นแบบนี้อันนี้เขาก็จะมีเป็นถุง pouch อะไรอย่างงี้ไว้ให้เก็บด้วยที่เห็นว่ามีพวกหัวอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาใช้พลังงานจากมือถือเราได้นะคะคือเราแค่แบบเสียบจิ้มกับมือถือแล้วก็เขาสามารถทำงานได้เลยคือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแสง LED สีแดงนะคะซึ่งแสงเนี้ยจะช่วยทำให้พวกสกินแคร์ของเราเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีซึมเข้าผิวได้ลึกจะช่วยฟื้นฟูผิวเราอะไรอย่างงี้แล้วก็ช่วยพวกแบบริ้วรอยต่างๆด้วยตัวแผ่นอันนี้คือเขาทำมาจากซิลิโคนนะคะที่เลือกหัวที่เป็นหัวที่แบบสำหรับมือถือเราแล้วก็จะมีปุ่มนะคะนี่ดูสิทุกคนคือเกาหลีล้ำมากเลยอะแล้วก็อันนี้เขาเป็น waterproof นะคะเวลาเราใช้เสร็จเราก็สามารถล้างด้วยน้ำได้เลยแล้วก็ถ้าเราใช้ต่อเนื่องใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้พวกริ้วรอยต่างๆร่องต่างๆนี้ตื้นขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าช่วยทำให้พวกแบบสิวเรานี้หายไวขึ้นด้วยอันนี้ก็ต้องไปลองไอเทมสุดท้ายนะคะเรามาพร้อมกับหัวฟิลเตอร์สำหรับอาบน้ำคือที่เกาหลีเนี่ยพวกหัวอาบน้ำที่เป็นหัวฟิลเตอร์เงี้ย
คนใช้กันเยอะมากนะคะจริงยังไม่เคยใช้ก็เลยอยากลองใช้อันนี้ดูอันนี้ชื่อว่า Ion Police นะคะเป็นหัวฟิลเตอร์อาบน้ำช่วยกรองน้ำถึง7 สเต็ปแล้วก็จะมีแสง LED ด้วยจะกรองทั้งพวกแบบอะไรที่ตกตะกอนหรือว่าอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมไมโครพลาสติกหรือว่าคลอรีนแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเลยแล้วอันนี้เนี่ยเขาจะมีแสง LED ที่เป็น non power นะคะคือไม่ได้แบบมีไฟฟ้าอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าแสง LED นี้เนี่ยจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิของน้ำบางทีที่ใหม่ๆที่เราไปเงี้ยคือน้ำอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับบ้านเราใช่ไหมเราก็อาจจะมีอาการต่างๆเช่นสิวขึ้นหรือว่ามีปัญหาผิวอะไรเงี้ยอย่างคนเกาหลีเขาก็เลยจะใช้หัวอาบน้ำที่แบบช่วยกรองไว้ด้วยก็เลยอาจจะเป็นอีกเคล็ดลับที่เขาผิวดีกันก็ได้โอเคแล้วนี่ก็เป็น unboxing ไอเทมจากเกาหลีของจริงนะคะรอบนี้คือจริงแฮปปี้แล้วก็ enjoy มากกับการคัดสรรไอเทมเพราะว่าจริงรู้สึกว่าจริงคัดสรรมาได้แบบหลากหลายมากๆยังไงถ้าใครสนใจไอเทมตัวไหนเนี่ยจริงมีใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ 2022 Korean Brand Expo in Thailand ได้เลยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เมาท์มอยกันด้วยใครดูตัวไหนแล้วแบบเฮ้ยอยากได้ตัวนี้อะไรเงี้ยก็มาบอกกันได้เพราะว่าหลายๆตัวจริงก็ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆแต่ไว้จริงจะหาไอเทมใหม่ๆมาแนะนำให้อีกนะคะไว้มาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย